สวัสดีครับทุกคนผมอาร์ตนะครับช่วงนี้นะครับเห็นหลายคนเนี่ยหันมาทำวิดีโอคอนเทนต์กันมากขึ้นนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคในการทำวิดีโอของผมให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมไปติดตามชมกันได้เลยครับก็ต้องบอกว่าสมัยนี้นะครับการทำวิดีโอมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับขอเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งแล้วก็แอปที่ใช้ตัดต่อวิดีโออย่างเช่นแอป KineMaster ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันในคลิปนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นแอปที่อยู่บนมือถือนะครับแต่ว่าฟีเจอร์ในการตัดต่อเนี่ยก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับมีฟีเจอร์ที่ครบครันสามารถใส่ลูกเล่นที่มันแอดวานซ์ได้ไม่แพ้แอปตัดต่ออื่นๆเลยนะครับแอปตัวนี้สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็การใช้งานแอปนี้นะครับต้องเรียกว่าง่ายมากๆเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยในวันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคในการใช้แอป KineMaster ในการทำ Drawing Tutorial ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับสำหรับขั้นแรกในการทำวิดีโอนะครับผมก็จะเริ่มจากการกำหนดโจทย์แล้วก็เขียนเอาท์ไลน์ของเรื่องที่จะเล่าก่อนวิธีที่ผมใช้เขียนนะครับก็คือผมจะเขียนเป็นหัวข้อเป็น bullet point นะครับว่าจะเล่าเรื่องอะไรบ้างมีประเด็นอะไรที่จะเล่าบ้างเนี่ยลงในสมุดโน้ตก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการเรียบเรียงแล้วก็ตัดทอนหัวข้อที่ไม่จำเป็นออกอันดับถัดมานะครับผมก็จะเขียน storyboard ลงใน iPad นะครับก็จะวาดเป็นภาพตัวการ์ตูนง่ายๆเพื่อที่จะให้เห็นไอเดียว่าตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยจะต้องตั้งกล้องประมาณไหนนั่นเองนะครับไม่ต้องวาดสวยมากนะครับเอาแค่ดูรู้เรื่องก็พอสำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือการเตรียมอุปกรณ์สำหรับการถ่ายทำก็จะมีตัวกล้อง iPhone 11 อันนี้แล้วก็ตัวขาตั้งกล้องนะครับก็คือตัวนี้นะครับ DJI Osmo Mobile 3 นะครับคนที่อยากจะเริ่มทำคลิปนะครับต้องบอกว่ามือถือเนี่ยตอนนี้มันพัฒนามาค่อนข้างมากแล้วนะครับเพียงพอมากๆสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะครับช่วงแรกที่ผมทำช่องเนี่ยก็คือใช้กล้องมือถือเนี่ยถ่ายเป็นหลักนะครับแนะนำว่าใช้สิ่งที่มีอยู่ก่อนให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับผมแล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าขาดตกอะไรไปเนี่ยค่อยตัดสินใจลงทุนทีหลังก็ได้นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูวิธีการตั้งกล้องกันบ้างสำหรับผมเองเนี่ยปกติแล้วก็จะใช้โต๊ะทำงานที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ถ่ายทำซึ่งสิ่งสำคัญของการถ่ายทำด้วยกล้องมือถือเนี่ยก็คือเรื่องของแสงนะครับถ้าเกิดแสงไม่พอเนี่ยการใช้กล้องมือถือถ่ายจะเห็น noise ค่อนข้างชัดนะครับผมก็แนะนำว่ามีงบสักหน่อยเนี่ยก็อาจจะซื้อไฟมาสักดวงหนึ่งนะครับถ้ายังไม่อยากลงทุนเรื่องไฟเนี่ยก็อาจจะใช้แสงที่มาจากหน้าต่างก็ช่วยได้เหมือนกันครับนอกจากเรื่องของแสงแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของเสียงด้วยที่สำคัญไม่แพ้กันก็อยากจะแนะนำว่าอาจจะเจียดเงินสักนิดนึงนะครับไปซื้อตัวไมค์ที่ใช้หนีบปกเสื้อเนี่ยราคาถูกๆมาใช้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายทำกันดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปสเต็ปถัดไปกันนะครับผมก็จะทำการถ่ายสิ่งที่เรียกว่า B-roll ก่อนนะครับ B-roll เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นคลิปที่เราเอาไว้แทรกระหว่างเนื้อหาหลักของคลิปเรานะครับผมอาจจะเป็นส่วนที่ใช้อธิบายหรือว่าใช้เน้นบางเรื่องที่เราพูดถึงแต่ว่ามันอาจจะเห็นไม่ชัดในตอนถ่ายคลิปหลักนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยทำให้คลิปเราเนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับมันมีการเปลี่ยนมุมกล้องเป็นมุมอื่นๆบ้างนะครับถัดไปเราก็จะนำคลิปทั้งหมดนะครับเข้าไปตัดต่อในแอป KineMaster นะครับผมเราก็เริ่มจากเปิดแอปขึ้นมาก่อนนะครับก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้สำหรับวิธีการสร้างคลิปใหม่นะครับผมแล้วก็จะกดที่ปุ่มบวกตรงกลางตรงนี้นะครับตัวแอปเนี่ยจะให้ทำการเลือกขนาดสัดส่วนของภาพที่เราอยากจะได้นะครับทั่วไปเนี่ย wide screen ก็จะเป็น16:9นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทำคลิปลง IG Story หรือว่าลง TikTok อะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เป็น9:16ซึ่งเป็นคลิปแนวตั้งก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นหน้าจออินเทอร์เฟซของโปรแกรมนะครับอันดับแรกเนี่ยเราก็จะนำตัวคลิปเข้ามาก่อนนะครับผมก็ให้เลือกที่มีเดียนะครับผมเลือกคลิปที่เราได้ทำการถ่ายทำไปแล้วนะครับเมื่อกี้หลังจากที่เราเอาคลิปเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดเราอยากจะตัดคลิปออกเป็นส่วนๆนะครับผมเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า trim split ที่เป็นรูปกรรไกรตรงนี้นะครับผมเลื่อนทำลายแล้วก็หาตรงบริเวณที่เราอยากจะตัดออกจากกันนะครับอาจจะเป็นประมาณแถวๆนี้นะครับแล้วก็กด trim ก็ให้เลือกที่ split at playhead นะครับผมเป็นการแยก2คลิปนี้ออกจากกันแล้วก็ส่วนที่เราตัดทิ้งเราอาจจะลบออกด้วยการเลือก delete นะครับผมก็กดรูปถังขยะทางซ้ายตรงนี้นะครับไอเดียหลักๆก็คือเราจะพยายามตัดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอยากจะเล่าออกไปเรียบเรียงให้คนดูเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราอยากจะสื่อให้ได้มากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวขอตัดต่อคลิปต่อนิดนึงแล้วกันนะครับถ
ถ้าเรารู้สึกว่าบางส่วนอย่างเช่นตอนที่เราสอนวาดรูปเนี่ยมันจะใช้เวลาในคลิปค่อนข้างนานใช่ไหมครับแต่เราไม่อยากตัดทิ้งเนี่ยเราก็อาจจะใช้การปรับสปีดของคลิปได้นะครับผมก็ให้แตะที่คลิปที่ต้องการปรับสปีดนะครับแล้วก็เลือกที่ปุ่มที่เขียนว่าสปีดนะครับผมอันนี้ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าอยากจะเร่งความเร็วคลิปกี่เท่านะครับปกติก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ2เท่าถึง4เท่านะครับแล้วแต่ว่าความยาวของคลิปเนี่ยมันยาวขนาดไหนนะครับผมเวลาเร่งความเร็วคลิปเนี่ยแนะนำว่าให้มิวต์ออดิโอด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับผมอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดลองสังเกตดูในไทม์ไลน์นะครับบางส่วนเนี่ยมันจะมีปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม transition ระหว่างคลิปนะครับแตะที่เครื่องหมายบวกได้เลยนะครับเพื่อใส่ตัว transition ลงไปนะครับก็สำหรับตอนนี้เนี่ยผมตัดต่อคลิปโดยส่วนใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถัดไปเนี่ยผมก็จะทำส่วนของพวกกราฟิกหรือว่าพวกไตเติลที่เปิดคลิปซึ่งในแอป KineMaster เนี่ยมันก็มีตัวช่วยที่เรียกว่าคลิปกราฟิกช่วยในการทำโมชั่นต่างๆเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากเลยนะครับผมในส่วนนี้จะเป็นพรีเมียมฟีเจอร์นะครับคลิปอันแรกอันนี้นะครับผมจะใช้มันเป็นเหมือนกับเป็นไตเติลในการเปิดคลิปนะครับเลือกที่คลิปอันแรกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่คลิปกราฟิกตรงนี้มันก็จะมีคลิปกราฟิกที่เป็นเบสิกติดมาอยู่แล้วนะครับซื้อเพิ่มได้ใน Asset Store นะครับผมก็คือถ้าเกิดอยากซื้อเพิ่มก็กดที่ Asset Store ตรงนี้นะครับมันก็จะมีเหมือนกับเป็นหมวดหมู่ของตัวคลิปกราฟิกแบบต่างๆเนี่ยให้เราเลือกดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับที่ขอเลือกใช้ก็คือจะเป็นตัวที่เรียกว่า Light Slider อันนี้นะครับมันก็จะมีพรีเซตมาให้นะครับแล้วก็ลองแตะดูมันก็จะเป็นโมชั่นที่ทำให้การเปิดคลิปดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับเราจะทำการใส่ text ที่เป็นไตเติลของคลิปนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ text layer ในการใส่ตัวไตเติลของคลิปแตะที่ layer ตรงนี้นะครับlayer ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็น element ต่างๆที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปซ้อนกับวิดีโอของเราได้อีกทีหนึ่งนะครับผมเลือกที่ text ก็พิมพ์ตั้งชื่อคลิปเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ให้มันเข้ากับคลิปของเราได้นะครับผมก็เลือกที่ฟอนต์อันนี้ละกันนะครับแล้วก็เราสามารถย่อขยายหรือว่าย้ายตำแหน่งของตัวอักษรได้ด้วยนะครับผมด้วยแฮนเดิลที่มันอยู่ในหน้าจออันนี้นะครับประมาณนี้ทีนี้ฟอนต์มันอาจจะแบบดูเรียบไปนิดนึงนะครับผมก็จะลองผสมตัว text layer หลายๆอันดูผมก็จะทำการใส่ตัวเพลงเข้าไปในคลิปเพื่อไม่ให้มันเงียบเกินไปนะครับผมวิธีการใส่เพลงนะครับก็คือกดที่ Audio นะครับผมเพลงที่ผมจะใส่นะครับผมก็จะดาวน์โหลดมาจาก Asset Store ของ KineMaster นะครับซึ่งอันนี้ก็ทำการเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นเพลงนี้นะครับที่ชื่อว่า Pixel Transition จากนั้นก็กดบวกจึ๊กเพลงมันก็จะลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับผมทีนี้เวลาใส่เสียงลงมาในคลิปเนี่ยนะครับถ้าเป็นคลิปที่มีเสียงพูดบรรยายด้วยนะต้องระวังเรื่องของความดังของเสียงนิดนึงเพราะว่าเสียงเพลงมันดังเกินไปเนี่ยมันจะฟังคนพูดไม่รู้เรื่องนะครับเราสามารถปรับแต่งความดังของเสียงได้นะครับโดยการแตะที่คลิปแล้วก็เลือกที่มิกเซอร์ตรงนี้เราก็สามารถปรับลดความดังของเสียงได้นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่หูฟังนะครับเวลาปรับเสียงจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับโอเคคลิปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับสุดท้ายก็จะเป็นการ Export แล้วก็แชร์ไปบนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับก็ให้กดที่ปุ่มแชร์ทางด้านขวาบนนะครับผมมันก็จะเป็นหน้าต่างสำหรับ Export ออกมานะครับความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ 1080p เลือกตรงนี้นะครับ Resolution เลือกเป็น 1080p สำหรับ Frame Rate เนี่ย30 fps ก็ถือว่ามาตรฐานแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้ภาพที่มันสมูทมากขึ้นก็อาจจะเลือกเป็น60 fps ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสุดท้ายเราก็กด export จากนั้นก็รอให้โปรแกรมเรนเดอร์วิดีโอออกมานะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้คลิปวิดีโอของเราออกมาเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอในแอป KineMaster ก็ต้องบอกว่าการใช้งานเนี่ยเรียกว่าง่ายมากๆเลยนะครับผมเพิ่งใช้งานครั้งแรกก็ตอนถ่ายทำคลิปนี้นี่แหละครับสำหรับคนที่สนใจแอปตัวนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีได้ทาง App Store แล้วก็ Play Store นะครับส่วนของ Premium Feature เนี่ยก็มีค่าบริการแต่ว่าเราสามารถทดลองใช้งานได้7วันก่อนที่จะตัดสินใจสมัครจริงๆนะครับผมก็ลองหามาเล่นดูกันได้นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ